สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำขนมสุขภาพกันบ้างทำไมเราถึงต้องมาทำขนมสุขภาพกันคะมันมีเหตุค่ะคืออย่างนี้ค่ะอยู่ดีๆปุ๊กเพิ่งไปตรวจสุขภาพมาเมื่อเร็วๆนี้นะคะจริงๆมันก็เป็นตรวจสุขภาพที่ตรวจอยู่เรื่อยๆเพราะว่าอย่างที่ทราบกันเพราะว่าปุ๊กก็เป็นเบาหวานใช่ไหมคะหมอก็จะขอตรวจสุขภาพอยู่เรื่อยๆแหละปรากฏว่าครั้งนี้ไปตรวจไตรกลีเซอไรด์อะค่ะปกติคนเราต้องมี50-100ใช่ไหมคะปุ๊กนี่พุ่งขึ้นไป614ค่ะไม่ได้เป็นความน่าภาคภูมิใจเลยนะคะอีก400ก็เข้า ICU แล้วค่ะทีนี้พอไตรกลีเซอไรด์เราสูงเนี่ยจริงๆแล้วคนถามว่าอ้าวแล้วคุณเป็นเบาหวานคุณไม่ได้คุมอาหารเหรอคะใช่ค่ะเพราะว่าคุมอาหารทุกอย่างเลยคุมอาหารแต่ไม่ได้คุมเรื่องน้ำผลไม้เป็นคนชอบกินน้ำผลไม้มากยิ่งเหนื่อยเท่าไหร่แล้วจะชอบแบบว่ากินน้ำผลไม้น้ำแตงโมสกัดเย็นน้ำส้มและยิ่งตัวดีแล้วค่ะพวกน้ำส้มกล่องเนี้ยโหปุ๊กชอบกินแบบว่ากาแฟน้ำส้มอะไรอย่างงี้ไงคือกินทุกวันน่ะกลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นน้ำตาลที่ไร้กาจมาเพราะว่าไตรกลีเซอไรด์เนี่ยสิ่งที่มันสูงมันไม่ได้สูงเพราะไขมันนะคะมันสูงเพราะน้ำตาลทีนี้ปุ๊กก็เลยต้องกลับมาควบคุมอาหารทุกอย่างเลยมันก็จะมีวางวันที่คุณแบบคิดว่าพอเรากินเป็นก็อยากจะกินขนมแต่ก็เราต้องละขนมที่มันมีน้ำตาลใช่ไหมคะปุ๊กก็เลยจะมีขนมตัวนึงอ่ะมีคนเรียกร้องขอสูตรมามากมายเลยค่ะตัวนั้นก็คือช็อกโกบานาน่าโอ๊ตค่ะซึ่งทำง่ายๆมากๆเลยคิดว่าส่วนผสมพวกนี้ส่วนใหญ่ที่บ้านของคนเราอ่ะก็มักจะมีอยู่แล้วนะคะเวลาที่เราจะคิดสูตรพวกขนมเพื่อสุขภาพนะคะคุณคิดง่ายๆเลยค่ะคุณแทบไม่ต้องไปเปิดดูสูตรเลยนะคะคุณก็ต้องรู้ว่าไข่อะค่ะมันก็เป็นเหมือนอีมัลซิฟายเออร์ที่ให้มันแบบผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันให้มันจับตัวเป็นก้อนแล้วคุณก็สามารถเอาไปข้าวหม้อทอดในน้ำมันก็ได้หรือจะเป็นเตาอบใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะคุณมีข้าวโอ๊ตคุณมีอัลมอนด์ผงอะไรคุณสามารถเอามารวมกันได้เลยนะคะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องใช้วัตถุดิบตามปุ๊กก็ได้แต่ถ้าใช้วัตถุดิบตามปุ๊กอันนี้นะคะรับรองอร่อยแน่นอนค่ะมาดูกันค่ะว่าวัตถุดิบนี้มีอะไรบ้างส่วนผสมหลักๆนะคะก็จะมีนี่เลยค่ะกล้วยหอมนะคะจริงๆกล้วยหอมนะคะแนะนำว่าให้เลือกที่สุกมากๆเลยนะคะเพราะว่ายิ่งสุกมากๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมค่ะแต่ว่าวันนี้ปุ๊กได้กล้วยหอมมาเนี่ยมันยังค่อนข้างไม่สุกเท่าไหร่นะคะแต่ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนนะคะแล้วก็ข้าวโอ๊ตค่ะหรือว่าคุณจะใช้พวกมัลติไฟเกนอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะคะอัลมอนด์ผงนะคะหรืออัลมอนด์ป่นนั่นเองก็คือหาซื้อได้ทั่วไปนมตัวนี้ค่ะเราใช้เป็นนมโอ๊ตก็ได้นมอัลมอนด์ก็ได้นะคะเอาตามสะดวกเลยที่คุณมีนะคะแต่ขออย่างเดียวขอเป็น no sugar นะคะแล้วก็นี่ค่ะตัวที่จะทำให้อร่อยเนยถั่วนะคะก็ใช้เป็นแบบว่าตัวที่มันเป็นแบบครีมมี่หน่อยนะคะแล้วก็ตัวนี้ที่เป็นน้ำผึ้งเนี่ยค่ะจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะใช้แบบปริมาณที่น้อยมากๆเลยค่ะแล้วก็ผงโกโก้นะคะแล้วก็ไข่ไก่แค่นี้เองค่ะคุณก็สามารถเอาส่วนผสมพวกนี้มาทำกันเป็นแบบว่าช็อกโกบานาน่าเค้กที่อร่อยได้นะคะแล้วก็ตอนที่ทำส่วนผสมเนี่ยคุณใช้เวลานะคะไม่ถึง1 นาทีเลยค่ะคือปั่นทุกอย่างรวมกันในนี้นะคะมาทำกันเลยค่ะเดี๋ยวมานี่ดูสิฉันมีอะไรมาฝากอันนี้จะเป็นเมเปิลไซรัปนะคะนี่ฉันซื้อเป็นของฝากมาจากแคนาดานะคะมันเหมาะสำหรับคนที่ไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยแล้วลดน้ำตาลตัวนี้อันนี้เมเปิลไซรัปเนี่ยมัน GI ต่ำดีเลิศประเสริฐสี เดี๋ยวฉันจะใช้แบบว่าเอามาทาบนหน้าเค้กที่เสร็จแล้วนะมันจะได้หอมๆเพราะเวลาใส่กลิ่นไปถ้าเราอบมันอาจจะหายไปอ่ะแล้วนี่ใส่แว่นมาทำไมเนี่ยแม่น่ารักเปล่าดูสิใส่แล้วน่ารักชอบมากเลยขอโชว์นิดนึงน่ารักมันพับได้ก็คือซื้อมาจากแคนาดาใช่ไหมเนี่ยถึงได้อวดเนี่ยชอบมากเลยเดี๋ยวนะจะให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ดูว่าอันนี้นี่มันใส่อย่างนี้ได้ให้ดูเฉยๆไม่มีอะไรมันเกี่ยวกับการทานตรงไหนไม่เกี่ยวไม่อธิบายนิดนึงอันนี้เราซื้อมา2 รสเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเมเปิลไซรัปมันจะมีแบบว่าเวลาเรากินเนี่ยมันจะมีหลายสีด้วยความเข้มของมันนะอันนี้มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าแอมเบอร์ไอตัวเมเปิลไซรัปมันจะเป็นไซรัปที่เขาว่าดูดออกมาจากไอตัวลำต้นของตัวเมเปิลใช่ไหมคะอันนี้เหมือนกรีดยางเลยเหมือนกรีดยางออกมาเลยเนี่ยแล้วส่วนใหญ่ยอดนิยมที่เราเห็นกันเขาจะซื้อมาฝากกันเนี่ยก็จะเป็นที่เขาเขียนว่าแอมเบอร์นะคะก็จะอร่อยสุดอัมพันธ์นะเนาะสีอัมพันธ์สีมันก็จะอ่อนๆหน่อยเสร็จแล้วมันจะมีอันนึงที่เขาเขียนว่าเป็นแบบเขาเรียกว่า very dark อันนี้เขาจะ
จะเอาไอ้ตัวไซรัปอะออกมาเหมือนปลายฤดูอะปลายฤดูอะสีมันจะเข้มขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะออกมาเป็นอันนี้ก็เลยอยากให้ลองชิมดูว่าเป็นยังไงได้เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทาบนหน้าขนมเลยแล้วตอนนี้ไปเล่นตรงนู้นไปเข้ามุมจริงๆเลยขั้นตอนการทำนะคะง่ายมากๆเททุกอย่างรวมกันไปในนี้แล้วก็ปั่นให้มันเข้ากันก็คือปั่นให้ละเอียดเท่านั้นเองแล้วก็เทใส่พิมพ์แล้วเอาไปอบเลยนะคะเราอบด้วยไฟ180องศานะคะไฟบนไฟล่างไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะแล้วก็อบเป็นเวลาทั้งหมด25นาทีนะคะก็ได้ออกมาแบบนี้เลยค่ะแล้วหลังจากนี้นะคะเราควรจะทิ้งให้มันเซตตัวซะก่อนนะคะแล้วเราถึงค่อยแบบว่าตัดแบ่งออกมากินจะให้ดีนะคะเราควรจะแช่เย็นเนี่ยทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วกินอีกวันนึงค่ะจะอร่อยมากๆเลยค่ะหลังจากที่แช่ตู้เย็นผ่านไปแล้วนะคะนี่แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเจ้าตัวเมเปิลไซรัปนี้นะคะมาทาด้านหน้านะคะเหตุผลที่ปุ๊กไม่ได้ใส่เข้าไปในขนมเลยเพราะว่าปุ๊กเคยลองใส่แล้วค่ะใส่ลงไปในขนมพอตอนอบปุ๊บมันก็หายไปเลยมันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปุ๊กจะเอาเจ้าเมเปิลไซรัปนี้นะคะเดี๋ยวมาทาข้างหน้านี้นะคะจากนั้นเราก็เอาเจ้าเนยถั่วเนี้ยค่ะเอามาปาดตกแต่งข้างหน้าอีกก็ได้ค่ะแล้วก็โรยวอลนัทนิดหน่อยนะคะเท่านี้หูจะแบบน่ากินมากๆเลยค่ะตามธรรมเนียมไหนเรามาชิมขนมสุขภาพของฉันสินี่โนชูการ์นะคะแล้วก็แบบโนน้ำตาลด้วยฉันเก่งมากอุ้ยดูดีให้ดูเท็กเจอร์นะโอเคเดี๋ยวขอชิมนิดนึงทำเมเปิลไซรัปของแกด้วยเหมือนเนื้อเป็นมูสแข็งๆหน่อยนึงอ่ะแต่อร่อยดีเนาะใช่แต่ไม่มีสารเสริมใดๆเลยนะทุกอย่างใช้แบบวัตถุดิบที่เป็นสุขภาพล้วนๆอร่อยได้สุขภาพดีด้วยเมเปิลก็ทาข้างหน้ารอไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะโดนให้ดูปกนี่ต้องอย่างงี้แกต้องทำอย่างงี้ลาดเหรอนี่แกเห็นใจฉันบ้างเถอะอร่อยแกเติมแต่ชิ้นของแกเถอะนี่แหละว้าวนี่กินอย่างนี้เลยคนกินหวานได้ชิมนี่กินอย่างนี้เยิ้มเหมือนเค้กป่ะก็เหมือนมูสเนาะเนื้อมันค่อนข้างเหมือนมูสอะแต่ไม่ได้ใส่เจลาตินไม่ได้ใส่ใดๆเลยนะอร่อยมากเลยค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะแต่ว่าเราก็ยังอยากกินขนมอยู่นะคะเราสามารถทำขนมที่ไร้แป้งและน้ำตาลได้ค่ะติดตามชมคลิปดีๆอย่างนี้นะคะของเราจากช่องฟู้ดเด็ดโคค่ะ